ปีใหม่นี้ใครยังไม่รู้ว่าจะเที่ยวที่ไหนผมได้รวมสถานที่เที่ยวและกิจกรรมมาไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งไปดูกันเลยปีใหม่ที่เหนือก็ต้องหมอกบางลมหนาวและภูเขาแพลนคร่าวๆมีดังนี้เลยส่วนภาคใต้นั้นก็ต้องทะเลสีฟ้าลมอ่อนๆและเสียงคลื่นเตรียมชุดว่ายน้ำและกันแดดให้พร้อมเลยนะครับทุกคนโซนอีสานคือเมืองที่เรียบง่ายวิถีชีวิตช้าๆและที่สำคัญส้มตำอร่อยคร่าวๆก็มีตามนี้แต่ก็ยังมีอีกหลายที่ที่น่าไปส่วนภาคกลางนั้นคือการพักใกล้ๆธรรมชาติพอดีและความสบายที่ไม่ต้องเดินทางไกลก็เป็นประมาณนี้เลยครับ